ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในบทเรียนของเราในเรื่องของหนทางแห่งความสุขหรือว่าสาเหตุที่จะนำไปสู่ความสุขทั้งในโลกนี้ในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ในโลกหน้าครับก็เราก็มาต่อกันในคราวก่อนนั่นก็คือสาเหตุที่จะนำไปสู่ความสุขนั้นสาเหตุหลักๆเลยนั่นก็คือดังที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงตรัสว่ามันอามิลศอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุอ์มินุนใครก็แล้วแต่ที่ทำความดีจากผู้หญิงและก็ผู้ชายจากผู้ชายและก็ผู้หญิงมินซักริวะอุนซาวะมันอามิลศอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุอ์มินและก็เขาก็คือเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah นั่นคือมี2เงื่อนไขหลักๆทำความดีและก็เป็นผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah เป็นผู้ที่มีอีมานفَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً แน่นอนเราจะให้เขาได้อยู่ในโลกดุนยานี้ด้วยกับชีวิตที่ดีงามفَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً มีชีวิตที่มีความสุข وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ และแถมอีกพระองค์จะทรงตอบแทนรางวัลให้แก่พวกเขาในโลกหน้านั่นก็คืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะตอบแทนทั้งความดีในโลกนี้และโลกหน้าในโลกนี้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะให้ความสุขแก่พวกเขามีชีวิตที่ดีงาม وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ และพระองค์ก็จะทรงแถมให้ในโลกหน้านั้นจะทรงให้รางวัลอันยิ่งใหญ่ให้แก่พวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำมาตามที่พวกเขาได้กระทำในโลกดุนยานี้ดังนั้นความสุขก็คือการทำอามัลที่ซอลิห์ทีนี้คือวันนี้เราจะมาถอดบทเรียนอามัลที่ซอลิห์นั่นก็คือการทำอามัลอิบาดะห์การทำความดีทุกๆอย่างการที่ทำความดีเราปฏิบัติตามความดีจากอัลกุรอานและก็ซุนนะห์นั่นคือในสิ่งที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงใช้หรือในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาแนะนำได้มาบอกกล่าวหรือว่าได้มาสั่งใช้ในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือถือเป็นอิบาดะห์ถือเป็นการทำความดีและก็ในจากฮิกมะห์หรือว่าจากความประเสริฐของอัลอิสลามทุกอย่างที่เป็นทางนำในศาสนาอิสลามนั้นถือว่าเป็นความดีถือว่าเป็นรัศมีนั่นคือหนทางไปสู่ความสุขหนทางของศาสนาอิสลามทั้งหมดนั้นนั่นคือหนทางแห่งความสุขقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين ได้มาหาพวกเจ้าทั้งหลายแล้วจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ซึ่งรัศมีและคัมภีร์ที่ชัดเจนหมายถึงอัลกุรอานุลกะรีมยะฮดี
บิฮิลลาฮุมันิตตะบะริดวานะฮูซุบุลัสสลามซึ่งอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะทรงให้ทางนำแก่ผู้ที่ปฏิบัติตามความสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะมันิตตะบะริดวานะฮูนะปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยหมายถึงศาสนาอิสลามอันนี้ซุบุลัสสลามนะหนทางไปสู่ความสุขนะหนทางไปสู่ความสงบสุขนั่นคือหนทางของศาสนาอิสลามนะหนทางที่จะนำไปสู่ความสงบสุขวะยุคริจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรและพระองค์จะให้พวกเขาออกมาจากความมืดมิดทั้งหลายนะความมืดมนทั้งหลายมาสู่รัศมีนะให้พวกเขาออกจากความมืดทั้งหลายมาสู่รัศมีวะยะฮดีฮิมนะวะยุคริจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรบิอิซนิฮิด้วยกับความอนุมัติของพระองค์วะยะฮดีฮิมอิลาซิรอติมุสตะกีมและพระองค์จะให้ทางนำแก่พวกเขาไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงนั่นคือศาสนาอิสลามพี่น้องนั่นคือหนทางที่เที่ยงตรงนะปฏิบัติตามนะข้อคำสั่งใช้และก็ห่างไกลละทิ้งจากข้อสั่งห้ามนะจากสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงห้ามและพระองค์ได้ทรงตรัสอีกบอกว่าอินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมแต่จริงแล้วอัลกุรอานอันนี้นะจะให้ทางนำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงที่สุดนะยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมนะอัลกุรอานอันนี้นะมันจะนำทางไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงที่สุดอันนี้คือศาสนาอิสลามทั้งหมดนั่นก็คือหนทางแห่งความสุขและอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์และก็ญินมาเพื่ออื่นใดเว้นแต่ที่จะให้พวกเขานั้นเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะหมายถึงทำอามันอิบาดะห์นะปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้และก็ละเว้นนะในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนข้าไม่ได้สร้างพวกยินนะหรือว่าพวกผีวัลอินซะและก็มนุษย์ทั้งหลายนอกจากที่เพื่อที่จะให้พวกเขาทั้งหลายนั้นมากราบไหว้นะหรือว่าทำการภักดีต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นี่คือความสำคัญของการทำอามันอิบาดะห์ดังนั้นนะในวันนี้เราจะมาพูดถึงหนทางแห่งความสุขนั่นก็คือการทำอามันอิบาดะห์การภักดีต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และบรรดาอัมบิยะและรุสุลนะบรรดาศาสนทูตทั้งหลายในอดีตนะจากบรรดานบีหรือบรรดารอซูลต่างก็เรียกร้องให้ผู้คนมาสู่การเป็นบ่าวต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และเพื่อมาภักดีต่อพระองค์وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَและเราได้ส่งไปในทุกประชาชาติซึ่งบรรดาศาสนาทูตนั้นเพื่อที่จะให้พวกเขาเรียกร้องนะให้ผู้คนนั้นมาสู่การกราบไหว้ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และห่างไกลจากพวกมารร้ายนะพวกตอกูตนะพวกพระเจ้าจอมปลอมนั่นคือเรียกร้องให้ผู้คนมาสู่ทางนั้นที่ถูกต้องและเรียกร้องให้ผู้คนมาสู่การเป็นบ่าวต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ได้สร้างมนุษย์มานั้นนะเพื่อมาเสริมอำนาจให้แก่พระองค์นะหรือว่าจะมาเพิ่มอิทธิพลของพระองค์นะหรือว่าจะมาเพิ่มให้มากขึ้นจากจำนวนนะไม่ได้สร้างมาเพื่อเหล่านั้นพี่น้องแต่เพื่อทำการอามันอิบาดะห์นะเพราะอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ได้มีความพึ่งพาอาศัยต่อมัคลูกนะแต่ว่าบรรดามัคลูกนะบรรดาสิ่งถูกสร้างนั้นต่างต้องพึ่งพาอาศัยต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะดังนั้นผู้คนหรือว่าพวงบ่าวนั้นต่างก็ต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะต้องการนะพึ่งพาอาศัยต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ดังนั้นนะผู้คนนั้นต้องทำการอามันอิบาดะห์ต้องพึ่งพาอาศัยต่ออัลลอฮ์ก็จึงเลยพวกเขาต้องทำอามันอิบาดะห์นะเพื่อที่จะ
ให้พวกเขานั้นได้รับความดีงามเพื่อที่จะให้พวกเขาได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าเพื่อที่จะให้พวกเขาได้รับผลตอบแทนที่ดีทั้งโลกนี้และโลกหน้าดังนี้พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินตักฟุรูฟะอินนัลลอฮะฆอนียุนอันกุมถ้าพวกท่านทั้งหลายปฏิเสธต่อพระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แน่นอนพระองค์ก็ทรงร่ำรวยจากพวกท่านทั้งหลายไม่ต้องการพึ่งพาอาศัยต่อพวกท่านทั้งหลายวะลายรฎอลิอิบาดิฮิลกุฟรและพระองค์นั้นทรงไม่พอพระทัยต่อปวงบ่าวที่เนรคุณวะอินตัชกุรุยรฎอฮุละกุมและถ้าพวกท่านทั้งหลายต่างขอบคุณต่อ Allah แล้วพระองค์ก็จะทรงมีความพอพระทัยต่อพวกท่านทั้งหลายอันนี้คือความสำคัญของอามานอิบาดะห์และจากความสำคัญของการทำอามานอิบาดะห์นั้นจากบรรดาอัมบิยะวะรุสุลที่พวกเขาเรียกร้องไปนั่นนะทุกๆนบีนั่นนะก็มากล่าวต่อกลุ่มชนของพวกเขาบอกว่ายากอมอิอบุดุลลอฮ์มาละกุมมินอิลาฮินฆอยรุฮ์โอ้กลุ่มชนของฉันโอ้กลุ่มชนของฉันทั้งหลายจงกราบไหว้ต่อ Allah سبحانه และ تعالى อันนี้คือพี่น้องนั่นคือการเรียกร้องของบรรดาอัมบิยะวะรุสุลก็คือหนทางแห่งความสุขการตามการปฏิบัติตามศาสนทูตของ Allah سبحانه และ تعالى ที่ได้มาแนะนำมาสั่งใช้นั่นคือหนทางแห่งความสุขสิ่งแรกเลยที่พวกเขาเรียกร้องก็ไปสู่นั่นก็คือการไปสู่การเป็นบ่าวต่อ Allah سبحانه และ تعالى หรือว่าการภักดีต่อพระองค์ยากอมอิอบุดุลลอฮ์มาละกุมมินอิลาฮินฆอยรุฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดให้แก่พวกท่านอีกต่อไปแล้วนอกจากพระองค์พระองค์ก็คือผู้สร้างฮุวะอันชะอะกุมมินัลอัรฎพระองค์ก็คือผู้ที่สร้างพวกท่านทั้งหลายมาจากพื้นแผ่นดินสร้างพวกท่านทั้งหลายมาจากธาตุของดินนั่นคือเดิมสร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาจากดินและก็พระองค์ได้ทรงตรัสสั่งใช้ต่อปวงบ่าวทั้งหลายนั่นคือว่าอินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตะวาฮิดะฮ์วะอานะร็อบบุกุมฟะอ์บุดูนและนี่คือประชาชาติของพวกท่านทั้งหลายเป็นประชาชาติหนึ่งเดียวกันและข้าก็คือพระเจ้าของพวกท่านทั้งหลายจงกราบไหว้ต่อข้าเถิดพวกท่านทั้งหลายจงกราบไหว้ต่อข้าเถิดและก็มีบางองค์การพระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอานะร็อบบุกุมฟัตตะกูนและข้านี้คือเป็นพระเจ้าของพวกท่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อข้าเถิดและก็อีกองค์การหนึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอ์บุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีนจงกราบไหว้ต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าจงกราบไหว้ต่อพระผู้อภิบาลของเจ้าจนกว่าความตายนั้นจะมาหาเจ้านั่นคือให้เราเป็นบ่าวต่อ Allah อยู่ตลอดจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่นั่นคืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สร้างเรามาในฐานะเราเป็นบ่าวต่อพระองค์และก็ท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าเป็นแบบฉบับที่ดีเลิศในการเป็นบ่าวต่อ Allah سبحانه และ تعالى พระองค์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนั้นได้ปฏิบัติตามทุกคำสั่งใช้ของ Allah سبحانه และ تعالى และละเว้นจากสิ่งที่ Allah ทรงห้ามทั้งหลายและนั่นแหละที่ Allah سبحانه และ تعالى ได้ยกเกียรติท่านนั้นเป็นมะกามอัลอับดหรือว่าอุบูดียะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ว่าอันนะฮูลัมมากามะอับดุลลอฮ์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้บอกว่าท่านนบีนั้นเป็นบ่าวนั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แรกๆในการดะอ์วะห์ของท่านก็คือมาเน้นในเรื่องของอัตเตาฮีดให้ผู้คนนั้นเป็นบ่าวต่อ Allah سبحانه และ تعالى นั่นคือลิยะบุดูนก็คือลิยุวะฮิดูนเพื่อให้มากราบไหว้ต่อ Allah سبحانه และ تعالى นั่นคือการให้เอกภาพการกราบไหว้ต่อ Allah เพียงองค์เดียวให้มาเป็นบ่าวต่อ Allah เพียงองค์เดียว
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอัลอิบาดะห์นะครับว่าอัลอิบาดะห์นั้นน่ะในความหมายของภาษาอาหรับนั้นน่ะแปลว่าอัตตออะตุมะอัลคุดูอนั่นก็คือการเชื่อฟังนะหรือว่าการน้อมรับคำสั่งหรือว่าการปฏิบัติตามคำสั่งพร้อมกับความนอบน้อมอันนั้นคือจากความหมายหนึ่งในภาษาอาหรับนะดังที่ได้กล่าวโดยอิบนุมันซูรส่วนในความหมายอัลอิบาดะห์ตามอัลอิสติลาห์หรือว่าในหลักของศาสนาอิสลามนั้นนั่นก็คือนะอิสมุนจามิอ์ลิคุลลิมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮ์ดังที่เชคุลอิสลามอะห์มัดบินอับดุลฮะลีมอัลฮารรานีได้บอกความหมายของคำว่าอัลอิบาดะห์ก็คือนะมันก็คือชื่อที่บ่งบอกถึงทุกๆอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยและพระองค์ทรงรักสิ่งดังกล่าวนั้นนั่นก็คือเป็นอันอิบาดะห์ก็คือทุกๆอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยและทรงรักนะในสิ่งนั้นจากอัลอักวาลจากคำพูดต่างๆหรือว่าการกระทำทั้งลับๆและก็เปิดเผยนะวัลอามาลอัลบาตินะตุวัลซอฮิเราะห์เช่นการละหมาดว่าการจ่ายซะกาตหรือว่าการทำฮัจญ์หรือว่าการซิดกุลหะดีษนะการพูดนะการความสัจจะในการพูดหรือว่าอัลอาดะอัลอามานะห์นะการคืนอามานะห์นะหรือว่าการปฏิบัติตามอามานะห์หรือว่าบิรุลวาลิดีนนะการทำความดีต่อบิดามารดานั่นคือทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องนั่นคือล้วนแล้วได้เชื่อคือการทำอามาลอิบาดะห์และมันก็รวมไปถึงการละทิ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนะการละทิ้งจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือเป็นอิบาดะห์เช่นเดียวกันและก็ชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธานั้นพี่น้องก็ล้วนแล้วนะให้เป็นอิบาดะห์ชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นน่ะให้อยู่ในให้เพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ไม่ว่าจะทำสิ่งอื่นใดนะไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือละทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นก็ให้ทำไปเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สิ่งนั้นก็จะได้ตั้งชื่อว่าเป็นอิบาดะห์ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่ากุลอินนัศอลาตีนะที่จริงแล้วการละหมาดของฉันวะนุสุกีและก็การปฏิบัติศาสนกิจไม่จะเป็นการทำอามัลอิบาดะห์หรือว่าการทำฮัจญ์นะวะมะฮยายะและก็ชีวิตของฉันทั้งหมดวะมะมาตีและก็การตายของฉันด้วยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนั่นก็คือเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทำไปเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั่นคือชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธานั้นถ้าหากว่าทำเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه ทั้งหมดก็จะได้ตั้งชื่อว่าเป็นอิบาดะห์นะถือว่ามันนั้นเป็นการทำอิบาดะห์และก็อัลอิบาดะห์นั้นพี่น้องการภักดีต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั้นพระองค์จะทรงตอบรับได้นั้นก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขสองประการอันที่หนึ่งนั่นก็คืออัลอิคลาสลิลลาฮิวะฮดะห์การทำไปเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นคืออิคลาสก็คือความสะอาดนะความหมายของคำว่าอิคลาสก็คือความสะอาดนะความบริสุทธิ์นั่นคือการทำเพื่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นมาปะปนดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนละฮุดดีนพวกเขาทั้งหลายไม่ได้ถูกสั่งมาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อสั่งให้ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในศาสนานี้ทั้งหมดนะมุคลิซันละฮุดดีนในศาสนานี้หมายถึงอัลอิสลามทั้งหมดนั้นเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และก็ท่านนบีของเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัมัลอามาลุบินนียาตที่แท้จริงแล้วการงานทั้งหลายนั้นขึ้นอยู่กับการเจตนานะการตั้งเจตนา
วะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวาและก็วงบ่าวนั้นจะได้รับตามที่เขาต้องการตามที่เขาได้เจตนาอันนั้นนะดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นะมันก็จะได้รับผลตอบแทนหน้าที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แต่ใครก็แล้วแต่ที่ทำเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำเพื่อโลกดุนยานี้เขาก็จะได้รับโลกดุนยานี้หรือที่ท่านนบีได้กล่าวต่อไปบอกว่าฟะมันกานะฮิจเราะตุฮุอิลาดุนยายุซีบุฮาใครก็แล้วแต่ที่เนียดเพื่อโลกดุนยาเพื่อที่จะได้รับจากโลกดุนยาอันนี้เอาอิมรออะตินยังกิฮุฮาหรือการฮิจเราะห์ของเขาถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ฮิจเราะห์ไปสู่โลกดุนยาเขาก็จะได้รับโลกดุนยาอันนี้หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ฮิจเราะห์เนียดเพื่อต้องการที่จะไปแต่งงานเขาก็ได้ตามสิ่งนั้นเขาก็จะได้รับตามสิ่งนั้นฟะฮิจเราะตุฮุอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิการฮิจเราะห์ของเขาก็จะได้รับตามที่เขาฮิจเราะห์ไปสู่สิ่งดังกล่าวดังนั้นคือใครก็แล้วแต่ที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั่นคือถือเป็นอิบาดะห์และก็จากเงื่อนไขในการที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะตอบรับอามัลอิบาดะห์อีกนั่นก็คือการทำปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าทำให้ถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติเอาไว้ให้ถูกต้องตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามที่ท่านนบีได้มาสอนดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะมาอาตากุมุรรอซูลฟะคุซูวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูและสิ่งใดก็แล้วแต่ที่ท่านนบีที่ท่านรอซูลหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมายังพวกเจ้านั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงเอามันหรือว่าจงปฏิบัติตามมันวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูและสิ่งใดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาห้ามนั้นพวกท่านทั้งหลายก็จงหยุดจงละเว้นสิ่งนั้นเสียอันนี้คือจากองค์การที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สั่งให้ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอีกองค์การอื่นๆอีกที่ท่านที่พระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานนั่นคือละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์และแน่นอนสำหรับพวกท่านทั้งหลายนั้นในตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือเป็นแบบฉบับที่สมบูรณ์แล้วอุสวะตุนฮะซะนะห์เป็นแบบฉบับที่ดีเลิศที่สุดแล้วและก็จากองค์การอื่นอีกมากมายที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ให้พวกเรานั้นปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเช่นองค์การที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่ากุลอาติอุลลอฮะวัรรอซูลพวกท่านทั้งหลายจงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดว่าพวกท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์และก็เชื่อฟังต่อท่านรอซูลฟะอินตะวัลลาฟะอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลกาฟิรินถ้าพวกท่านทั้งหลายผินหลังให้ก็จงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงแล้วพระองค์นั้นไม่ทรงรักต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและก็ท่านอัสซะอ์ดีท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอ์ดีได้กล่าวว่าฟะมันกานยรจูลิกาอะร็อบบิฮิใครก็แล้วแต่ที่ประสงค์ที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์หวังที่จะกลับไปเจอกับพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ฟัลยะอ์มัลอามัลันศอลิฮะเขาก็จงปฏิบัติตามอามัลที่ศอลิห์เขาก็จงทำความดีหรือว่าทำการงานที่ศอลิฮะนั่นก็คือความหมายนั่นก็คือให้ถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดฮุวะอัลมุวาฟิกะลิชะรอิลลาห์อัลมุวาฟิกลิชะรอิลลาห์นั่นคือการปฏิบัติตรงกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดจากสิ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้บัญญัติมามินวาญิบวะมุสตะฮับและในคำพูดของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่กล่าวต่อหลังจากนั้นวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮัดะและเขาก็อย่าได้ตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แม้แต่อย่างเดียวนั่นก็คือหมายถึง
นะอย่าได้ทำเพื่อสิ่งอื่นนะอย่าได้ทำในเรื่องของลายูรออีบิอามัลินะอย่าได้ทำเพื่อผู้คนนะอย่าได้ทำเพื่อให้ผู้คนอื่นมาเห็นนะหรือว่ามาทำเพื่อโอ้อวดแต่ว่าจงทำเพื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันนี้คือนะจากเงื่อนไขที่สำคัญสองประการหลักๆนะที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะตอบรับอามานอิบาดะห์และก็ส่วนใครก็แล้วแต่ที่ไม่อิคลาสการงานของเขาก็อัลลอฮฺจะไม่ทรงตอบรับพี่น้องและใครก็แล้วแต่ที่ทำไม่ถูกต้องนะไปทำที่ศาสนาไม่ได้บัญญัติไปทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะห์ไม่ได้สั่งหรือว่าไม่ได้ตรงกับแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าไปทำในสิ่งที่ท่านนบีไม่ได้มาสั่งล้วนแล้วนะเป็นสิ่งที่อุตริกรรมและก็เป็นการงานที่โมฆะทั้งสิ้นและก็จะไม่ได้รับความดีงามจากการงานนั้นแต่ประการใดนะกับเป็นคนที่ขาดทุนและก็นะเหนื่อยฟรีๆและก็แถมยังได้รับอันตรายอีกด้วยซ้ำนะใครก็ได้ที่ทำอุตริกรรมนั้นพี่น้องเป็นหนทางที่อันตรายนะสิ่งอุตริกรรมนั้นน่ะเป็นหนทางไปสู่นะสิ่งที่เลวร้ายนะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่สิ่งที่หลงผิดนะนำไปสู่หนทางที่หลงผิดวัลอียาซุบิลลาห์และการงานนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะไม่ตอบรับให้แก่เขาแต่อย่างใดนะถึงแม้ว่าเขาจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องแล้วการงานนั้นก็จะนะเป็นที่โมฆะนะที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามันอัฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮูฟะฮุวะรัดดุนใครก็แล้วแต่ที่ได้อุตริในศาสนาของเรานะฟีอัมรินะหมายถึงในศาสนาของเราที่มันนั้นไม่มีปรากฏมาลัยซะมินฮูหมายถึงว่ามันไม่ได้อยู่ในศาสนาแต่อย่างใดฟะฮุวะรัดดุนดังนั้นสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ถูกปฏิเสธกลับไปนะหมายถึงว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะไม่ตอบรับจากการงานดังกล่าวนะหะดีษนะรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีมาดูข้อต่อมาอีกพี่น้องอัรกานอัลอิบาดะห์นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมีในการกระทำอามานอิบาดะห์นั้นพี่น้องนั่นคือจะต้องมีความกลัวต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันที่หนึ่งเลยสำคัญก็คือความรักต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะเราทำอามานอิบาดะห์เพราะเรามีความรักต่อพระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى รักในหนทางของพระองค์รักในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้นะรักกว่าสิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่ดีงามอันนี้คือมีความรักต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และรักในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้นะเราจะหวังที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันเนื่องมาจากความรักต่อพระองค์อันนี้คือจะต้องมีพี่น้องนั่นคือความรักต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และก็มันคือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะทำอามานอิบาดะห์ด้วยความรักด้วยและก็อันที่สองนะข้อต่อมาก็คือมีความกลัวต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮฺ سبحانه เราก็กลัวต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แล้วก็กลัวในการลงโทษของพระองค์นะกลัวต่อโทษทันของพระองค์อันนี้คือให้มีความกลัวอยู่ด้วยให้มีความยำเกรงมีความกลัวในสิ่งที่เราทำความดีก็คือเพราะว่าเราก็กลัวต่ออัลลอฮ์ถ้าเราไม่ทำก็กลัวจะเป็นบาปนะจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งต่างๆนะจากข้อสั่งใช้ต่างๆแล้วก็เราที่ทิ้งนะในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนั้นก็เพราะกลัวเช่นเดียวกันนะจากการลงโทษของพระองค์นะข้อห้ามนั้นที่เราได้ทิ้งจากข้อห้ามต่างๆนั่นคือก็เพราะว่ากลัวในการลงโทษของพระองค์อัลลอฮ์سبحانه และ تعالى นี่คือให้มีในเวลาเดียวกันให้มีความกลัวอยู่ด้วยและก็ข้อที่สามก็คืออัรรอญะนั่นคือมีความหวังต่อพระองค์นะมีความหวังในความเมตตาของพระองค์มีความหวังในการตอบแทนที่ดีของพระองค์
มีความหวังในการมีความหวังในการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى หวังในมัฆฟิเราะห์หวังให้พระองค์ทรงอภัยโทษให้อันนี้คือความหวังเช่นเดียวกันนะมุสลิมนั้นก็อย่าได้หมดหวังใครก็แล้วแต่ที่เคยผิดพลาดไปก็อย่าได้หมดหวังพี่น้องให้มีความหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อันนี้คือ3ประการนี้พี่น้องต่างๆก็ล้วนแล้วมีหลักฐานในอัลกุรอานอัลกะรีมแล้วก็หลักฐานใน ชะรีอะห์ต่างๆในอัลกุรอานและก็ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ในชนิดของอามานอิบาดะห์ถ้าหากว่าเราจะมาพูดถึงชนิดมันก็มีอีกเหมือนกันก็คือเป็นอิบาดะห์หรือว่าเป็นบ่าวตรงนี้คือพูดชนิดของการเป็นบ่าวพี่น้องชนิดของการเป็นบ่าวต่อ Allah Subhanahu Wa Taala นั่นก็คือมี2ชนิดด้วยกันอันที่1ก็คือเป็นบ่าวโดยรวมการเป็นบ่าวต่อ Allah โดยรวมนั่นก็คือมันรวมไปทั้งหมดเลยพี่น้องสิ่งถูกสร้างทั้งหลายนั้นล้วนเป็นบ่าวของ Allah Subhanahu Wa Taala ทั้งคนกาเฟรและคนมุมินนั้นล้วนเป็นบ่าวของ Allah Subhanahu Wa Taalaอยู่ใต้อำนาจของพระองค์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั่นก็คืออันเนื่องมาจากว่าพวกเขานั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงสร้างพวกเขามาก็เลยพวกเขาคือเป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นั่นคือรวมไปถึงทั้งคนกาเฟรและคนมุมินนั้นต่างก็เป็นบ่าวต่ออัลลอฮฺ سبحانه คือเดิมก็คือเดิมถ้าคนกาเฟรก็คือเป็นบ่าวที่เนรคุณผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อ Allah Subhanahu Wa Taala หลังจากที่มีการเรียกร้องหลังจากที่รู้ว่า Allah Subhanahu คือพระผู้เป็นเจ้าหลังจากที่รู้แล้วว่า Allah Subhanahu Wa Taala ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างผู้ที่ทรงสร้างเข้ามาด้วยแต่ว่ากลับมาเนรคุณกับปฏิเสธศรัทธาต่อ Allah ถ้าอย่างนั้นคือเป็นบ่าวที่เนรคุณนั่นคือรวมทั้งหมดการเป็นบ่าวก็คือการเป็นบ่าวดั้งเดิมและในวันกิยามะห์ทุกคนก็ต่างกับมาหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในสถานะของการเป็นบ่าวดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินคุลลุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎอิลลาอาติรเราะห์มานิอับดาและทุกๆคนนั้นในชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดินต่างก็จะมาหาพระผู้ทรงเมตตานั้นในฐานะของการเป็นบ่าวอิลลาอาติรเราะห์มานิอับดาอันนี้คือท่านอิบนุกัยยิมได้กล่าวในมะดาริจซาลิกีนบอกว่าอัลอุบูดียะห์อามะห์นั่นก็คือการเป็นบ่าวที่โดยรวมนั่นก็คือการเป็นบ่าวของชาวชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดินคนดีและคนชั่วผู้ศรัทธาและคนกาเฟรนั้นต่างก็อยู่ในภายใต้อำนาจของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ต่างก็อยู่ในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสในองค์การที่เราได้บอกไปอินกุลลุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎอิลลาอาติรเราะห์มานิอับดาและก็การเป็นบ่าวที่พิเศษอิบาดะตุนคอสซะห์หรือว่าการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์หรือว่าการทำอามัลอิบาดะห์ที่คอสซะห์หรือเป็นการเป็นอุบูดียะห์คอสซะห์นั่นก็คือการเป็นบ่าวของบรรดาผู้ศรัทธาการทำอามัลอิบาดะห์การภักดีต่ออัลลอฮ์ของพวกเขานั่นคือการเป็นบ่าวที่พิเศษนั่นคือการเป็นบ่าวของบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นดังที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงสั่งบอกว่าวะอ์บุดุลลอฮ์วะลาตุชริกุบิฮิชัยอาวะอ์บุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอาพวกท่านทั้งหลายจงกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์และพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์อย่าได้เอาสิ่งอื่นมาเป็นพระเจ้าอีกอื่นจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันนี้คือเป็นคำสั่งเลยมาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่เรียกร้องให้ผู้คนนั้นมาเป็นบ่าวต่ออัลลอฮ์มากราบไหว้มาภักดีต่อพระองค์อันนี้คือเป็นบ่าวชนิดอันนี้พี่น้องการเป็นบ่าวที่พิเศษอันนี้คือเป็นบ่าวที่
จะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าและก็โลกหน้านั้นพวกเขาจะได้รับความปลอดภัยใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตอันนี้คือเป็นบ่าวที่พิเศษเป็นบ่าวที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เชื่อฟังและก็ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือบ่าวชนิดอันนี้คือเป็นบ่าวที่พิเศษที่เราจะหมายถึงในความสุขของเราที่จะได้รับนะพี่น้องที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่ายาอิบาดีอันนี้คือโอ้บ่าวของข้าทั้งหลายหมายถึงบ่าวที่พิเศษลาคอฟุนอะลัยกุมุลยอมวะลาอันตุมตะฮซะนูนในวันนี้ก็คือพวกท่านทั้งหลายจะไม่มีความกลัวแต่อย่างใดและพวกท่านทั้งหลายจะไม่มีความเศร้าโศกแต่อย่างใดอันนี้คือในเรื่องของบ่าวที่พิเศษพี่น้องบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่ศรัทธาต่อพระองค์และก็ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวัลลซีนอิจตะนะบุตฏอกูตอัยยะอ์บุดูฮาและบรรดาผู้ที่ห่างไกลจากบรรดาพวกมารร้ายที่พวกเขาจะไปกราบไหว้ต่อพวกเขาเหล่านั้นจากสิ่งเหล่านั้นหรือจะไปกราบไหว้ต่อพวกมันเหล่านั้นวะอานาบูอิลัลลอฮิและพวกเขาก็ต่างก็กลับไปหาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กับนอบน้อมไปหาพระองค์ละฮุมุลบุชรอพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้รับข่าวดีพวกเขาทั้งหลายจะได้รับข่าวดีฟะบัชชิรอิบาดดังนั้นจงแจ้งข่าวดีต่อปวงบ่าวเถิดฟะบัชชิรอิบาดีหมายถึงปวงบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ตรงนี้คือเข้าไปถึงปวงบ่าวที่พิเศษปวงบ่าวที่ตอบรับคำสั่งของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และที่ศรัทธาต่อพระองค์ الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه บรรดาผู้ที่ يستمعون القول นั้นเชื่อฟังคำพูดของอัลลอฮ์หมายถึง فيتبعون أحسنه และก็ปฏิบัติตามสิ่งที่ดีของมันหมายถึงปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อูลาอิกัลลซีนฮะดาฮุมุลลอฮ์พวกเขาทั้งหลายก็คือผู้ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้ให้ทางนำแล้ววะอูลาอิกะฮุมอุลุลอัลบาบและพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีอัลลอฮ์นั่นคือปวงบ่าวที่พิเศษอันนี้พี่น้องปวงบ่าวที่ตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คือผู้ที่อัลลอฮ์ได้ทางนำแก่พวกเขาและในคำพูดของอัลลอฮ์ที่กล่าวว่าวะอิบาดุรเราะห์มานิลลซีนยัมชูนอะลัลอัรฎิฮาวนะและปวงบ่าวของพระผู้ทรงเมตตาตรงนี้ก็คือเป็นบ่าวที่พิเศษพี่น้องวะอิบาดุรเราะห์มานอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้บอกว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นบ่าวของอัลเราะห์มานอัลลซีนยัมชูนอะลัลอัรฎิฮาวนะที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเดินในพื้นแผ่นดินนี้ในสถานะผู้ที่มีความนอบน้อมเดินบนพื้นแผ่นดินนี้ในฐานะผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อันนี้คือจากคุณลักษณะพิเศษของปวงบ่าวของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ปวงบ่าวที่ตอบรับคำสั่งของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ดังนั้นก็คืออันที่สองก็คือปวงบ่าวที่ชนิดพิเศษก็คือปวงบ่าวที่ตอบรับคำสั่งของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และก็ศรัทธาต่อพระองค์ส่วนคำชนิดของอามานอิบาดะห์พี่น้องในเรื่องของเกี่ยวกับปวงบ่าวชนิดที่พิเศษนั้นหรือปวงบ่าวที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นการกระทำอามานอิบาดะห์ก็คือถ้าเกี่ยวกับตัวของพวกเขาเองก็คือจะแบ่งออกเป็น3ชนิดพี่น้องนั่นคืออิบาดะห์กอลบียะห์อิบาดะห์ที่อยู่ในหัวใจอัลลอฮ์นี่คือการทำอามานอิบาดะห์ในหัวใจก็ถือว่าเป็นอิบาดะห์นั่นคือหนทางแห่งความสุขเหมือนกันพี่น้องการอิบาดะห์ในหัวใจอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะนั่นคือการเชื่อต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ว่าเป็นพระเจ้าการยึดมั่นต่อพระองค์อิอ์ติกอดุศอฮีฮ์ความศรัทธาที่ถูกต้องเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวเกี่ยวกับตัวของพระองค์เองจากนามชื่อของพระองค์ที่สวยงามและก็เชื่อในคุณลักษณะของพระองค์ที่สูงส่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสไว้ได้บอกให้แก่พวกเราเกี่ยวกับตัวของพระองค์เองและก็เช่นเดียวกันอิบาดะห์กอลบียะห์นั่นก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลคอชยะห์หรืออัลคอฟนั่นคือการกลัวต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى
หรือว่าความหวังต่อ Allah Subhanahu wa Taala หรือว่าการตะวักกัลนะการมอบหมายต่อ Allah Subhanahu wa Taala ให้พระองค์ทรงดูแลและก็การอิคลาสนั่นคือทั้งหมดพี่น้องนะความบริสุทธิ์ใจก็เข้าไปในถึงการอามันอิบาดะห์ในหัวใจดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนัลลดีนยัคชาวนะร็อบบะฮุมบิลฆอยบและบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่อ Allah ในที่ลับๆละฮุมมัฆฟิเราะตุวะอัจรุนกะบีรพวกเขานั้นจะได้รับการอภัยโทษจาก Allah และผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ Allah นั่นคือแค่กลัวต่อ Allah นั้นพี่น้องนะได้รับความดีงามเนี่ยอันนี้คือเป็นอิบาดะห์ในทางด้านในหัวใจและก็อิบาดะห์ต่อมาอีกนั่นคือในชนิดที่อยู่ในการคำพูดอามันอิบาดะห์ในคำพูดนั่นคือจากการกล่าวชะฮาดะห์มันจะเข้ารับอิสลามพี่น้องก็ต้องเสนอแสดงให้ชัดเจนด้วยกับคำพูดว่าเขานั้นปฏิญาณตนตอบรับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์และก็ยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์อันนั้นคือจากอามันอิบาดะห์ในคำพูดนะพี่น้องหรือว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั่นคือการเปล่งเสียงออกมาเช่นเดียวกันการอ่านอัลกุรอานอุลกะรีมหรือว่าการทำการละหมาดพี่น้องก็ต้องกล่าวในขณะที่เราละหมาดก็ต้องกล่าวออกมาเช่นเดียวกันนะคำพูดที่เบาๆนะถ้อยคำที่นะเวลาอ่านอัลกุรอานเบาๆเราก็อ่านเบาพี่น้องถ้าเราเป็นอิหม่ามก็ต้องอ่านดังอันนี้คือจากอามันอิบาดะห์ในคำพูดหรือว่าในสิ่งที่เรามีการสั่งใช้ทำความดีและก็ห้ามปรามความชั่วอันนี้คือคำพูดเหมือนกันนะการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى การดะอ์วะห์ในด้วยกับคำพูดนั่นคือด้วยเลยเป็นอามันอิบาดะห์และก็อื่นๆอีกพี่น้องนะการคำพูดนะคำพูดที่ดีงามการคำพูดที่สุภาพนะคำพูดที่ซิดนะการพูดด้วยกับนะถ้อยคำที่สัตย์จริงนะอะไรต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่เกี่ยวกับคำพูดนั้นน่ะก็ล้วนแล้วเป็นอามันอิบาดะห์ในด้านของคำพูดและก็การอามันในการในร่างกายอื่นๆในการกระทำนั่นคือเช่นเดียวกันพี่น้องต้องทำอามันอิบาดะห์ในการกระทำเหมือนกันการเดินไปละหมาดก็คือเป็นอามันอิบาดะห์นะการยืนละหมาดเป็นอามันอิบาดะห์ในการกระทำเช่นเดียวกันการจ่ายซะกาตอันนี้เราก็ต้องออกเงินหรือว่าการถือศีลอดนะเป็นอามันอิบาดะห์ในการกระทำนะและก็การทำฮัจญ์ก็เหมือนกันต้องกระทำพี่น้องการทำฮัจญ์คือการเวียนเช่นการเดินตะวาฟนะหรือว่าการซะอีเบนัสซอฟาวัลมะรวะนะหรือว่าการไปวุกูฟที่อาราฟะห์ล้วนแล้วคือการกระทำนั่นคือล้วนแล้วเป็นผลบุญพี่น้องหรือว่าการทำความดีต่อบิดามารดานั่นคือเป็นอามันอิบาดะห์ในการกระทำการทำความดีต่อผู้อื่นการเชื่อมโยงนะเชื่อมสัมพันธ์ในเครือญาตินะการปฏิบัติตามอามานะห์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องถือว่าเป็นการทำอามันอิบาดะห์ในรูปแบบของการกระทำนั่นคือต้องกระทำเหมือนกันอันนี้คือชนิดของอามันอิบาดะห์ที่เกี่ยวกับปวงบ่าวดังนั้นพี่น้องนั่นคือความสุขของเราในโลกนี้โลกหน้านั่นคือการทำอามันอิบาดะห์ต่อ Allah Subhanahu wa Taala มาดูผลประโยชน์ของการทำอามันอิบาดะห์กันบ้างพี่น้องนะข้อต่อมาก็คือประโยชน์ของการทำอามันอิบาดะห์อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเปิดริสกีให้แก่พวกเขาทั้งหลายوَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا นั่นคือถ้าหากว่าพวกกลุ่มชนทั้งหลายนะกลุ่มชนชาวเมืองนั้นได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และก็ยำเกรงต่อพระองค์นั่นคือด้วยกับการทำอามันอิบาดะห์ด้วยพี่น้องเข้าไปในนั้นلَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ แน่นอนเราก็จะเปิดให้แก่พวกเขาซึ่งความดีงามทั้งในชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดินอัลลอฮ์นั่นคือผลของการทำอามันอิบาดะห์ผลของการศรัทธาต่ออัลเลาะห์และก็ยำเกรงต่อพระองค์นั้นอัลลอฮ์จะเปิดทั้งความดีทั้งชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดินلَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ อัลลอฮ์นั่นคือหนทางแห่งความสุขพี่น้องการทำอามันอิบาดะห์
นั่นคืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็จะให้ริสกีแก่พวกเขาอย่างมากมายให้ปัจจัยยังชีพที่มีความสุขความสบายพี่น้องนั่นคือผลมาจากการทำอามัลอิบาดะห์เช่นเดียวกันอีกนั่นคือการทำอามัลอิบาดะห์อัลลอฮฺจะอภัยโทษแก่พวกเขาปรับปรุงการงานให้พวกเขาเป็นการงานที่ดีงามยาอัยยูฮัลลดีนอามานูอิตตักุลลอฮะวะกูลูกาวลันซะดีดะโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือศรัทธาต่อ Allah และพี่น้องและก็จงยำเกรงต่อ Allah นะยาอัยยูฮัลลดีนอามานูอิตตักุลลอฮ์จงยำเกรงต่อ Allah วะกูลูกาวลันซะดีดะและก็จงพูดด้วยคำพูดที่เที่ยงธรรมอะไรหลังจากนั้นยุสลิฮละกุมอะอ์มาละกุมอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะปรับปรุงให้กับพวกท่านทั้งหลายซึ่งการงานของพวกท่านทั้งหลายนั่นคืออัลลอฮฺจะปรับปรุงการงานของพวกเราให้ดีขึ้นวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมและจะอภัยโทษให้แก่พวกท่านทั้งหลายด้วยจากบาปของพวกท่านทั้งหลายอัลลอฮ์นั่นคือผลของการทำอามัลอิบาดะห์นะวะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกัดฟาซะฟาวซันอะซีมาผู้ใดก็แล้วแต่ที่ศรัทธาต่อ Allah เชื่อฟังต่อพระองค์และก็รอซูลของพระองค์นั้นนะศรัทธาต่อ Allah และก็รอซูลของพระองค์ฟะกัดฟาซะฟาวซันอะซีมาแน่นอนเขานั้นจะเป็นผู้ที่นะจะได้รับความชัยชนะอันยิ่งใหญ่ดังนั้นการงานที่ดีจะตามมาพี่น้องหลังจากการทำอามัลอิบาดะห์และเช่นเดียวกันอีกการทำอามัลอิบาดะห์นั้นการยำเกรงต่อ Allah อัลลอฮ์จะให้การงานที่ง่ายได้วะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอผู้ใดที่มีความยำเกรงต่อ Allah นั่นคือยำเกรงต่อ Allah แล้วด้วยกับการทำอามัลอิบาดะห์ด้วยเช่นเดียวกันยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอพระองค์ก็จะให้การงานของพวกเขาราบรื่นให้กิจการทั้งหลายของพวกเขานั้นราบรื่นอัลลอฮ์นั่นคือดูพี่น้องความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้าความสุขที่จะนำไปสู่หนทางทั้งโลกนี้และโลกหน้านำไปสู่หนทางแห่งความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าพี่น้องและก็ดังที่เราได้บอกไปพี่น้องความสุขที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้มันอามิลศอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซาวะฮุวะมุอ์มินใครก็แล้วแต่ที่ทำความดีไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงและเขานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah ฟะลานุฮียันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะห์นะเราจะให้เขามีชีวิตที่ดีเลิศหมายถึงชีวิตที่ความสุขทั้งในโลกนี้วะลานัจซิยันนะฮุมอัจรอฮุมบิอัห์ซะนิมากานูยะอ์มะลูนและเราจะตอบแทนให้แก่พวกเขาซึ่งการงานที่ดีที่สุดจากที่พวกเขาได้กระทำมาอัลเลาะห์จะตอบแทนให้บิอัห์ซันอัลเลาะห์จะตอบแทนให้ดีพี่น้องกว่าที่เราได้ทำอีกอัลเลาะห์จะตอบแทนให้อย่างมากมายอันนี้คือผลของการทำอามัลอิบาดะห์เช่นเดียวกันพี่น้องนะการทำอามัลอิบาดะห์คืออามัลศอลิห์และเช่นเดียวกันอีกพี่น้องการละหมาดอย่างเช่นนะเรามาดูอิบาดะห์อันยิ่งใหญ่ที่อัลเลาะห์ได้สั่งให้พวกเราทำคือการละหมาดอะไรบ้างพี่น้องที่เราได้รับการจากการละหมาดอันนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى บอกว่าการละหมาดอันนั้นนะตันฮาอันิลฟะฮ์ชาอิวัลมุนกัรแต่จริงแล้วการที่เราไปละหมาดต่ออัลลอฮ์มันเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่การละทิ้งสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆละทิ้งสิ่งที่ลามกต่างๆด้วยตันฮาอันิลฟะฮ์ชาอิวัลมุนกัรนะมันจะเป็นสาเหตุที่จะมาทำให้เรานั้นละทิ้งนะหรือว่ามาห้ามพวกเรานั้นไปสู่สิ่งลามกและก็สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆนะเป็นสาเหตุที่มาป้องกันพวกเราหรือว่ามาห้ามพวกเรานั้นไปสู่สิ่งที่ชั่วร้ายและก็สิ่งที่ลามกต่างๆและก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเราต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ระหว่างบ่าวต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala การละหมาดพี่น้องต้องพึ่งพาเรานั้นต้องพึ่งพาอาศัยต่อ Allah อยู่ตลอดต้องให้ Allah Subhanahu wa Ta'ala ช่วยเหลืออยู่ตลอดก็เลยนั่นแหละการละหมาดพี่น้องเราก็ไปขอวิงวอนต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ไปขอความช่วยเหลือจาก Allah Subhanahu wa Ta'ala อันนี้คือยิ่งใหญ่พี่น้องการละหมาดนั่นคือให้เราบรรดาผู้ศรัทธาผู้ชายนั้น5เวลานั้นให้ไปละหมาดที่มัสยิด
เพื่อเข้าหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แล้วก็ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และก็การละหมาดอีกพี่น้องนะเป็นการลบบาปให้แก่พวกเรานะเป็นสาเหตุที่จะให้อัลลอฮ์ลบบาปเพราะว่าบาปนั่นคือความทุกข์นะบาปนั่นก็คือเป็นภาระที่หนักอึ้งนะบาปนั่นคือเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่ความทุกข์พี่น้องการละหมาดคือการลบบาปแต่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบว่าการละหมาดนั้นน่ะเหมือนกับการอาบน้ำ5 เวลานะมัธลุศศอลาวาตุลคัมส์กับมัธลินะฮรินท่านนบีบอกว่าเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลผ่านนะอาลาบาบิอะฮัดิกุมไหลผ่านหน้าบ้านของพวกท่านทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายไปอาบน้ำ5 เวลาและก็การละหมาดนั้นคือเป็นรัศมีอัลลอฮ์ถือเป็นรัศมีให้แก่ปวงบ่าวนะรัศมีที่จะให้พวกเขาเดินไปหาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى หรือว่าจะนำพาพวกเขาไปสู่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และก็มันคือเป็นรัศมีทั้งโลกนี้โลกหน้าพี่น้องนะการละหมาดนั้นน่ะท่านนบีได้กล่าวมันฮาฟะฎะอะลัยฮากานัตละฮูนูรันใครก็แล้วแต่ที่ได้รักษาการละหมาดนั้นนั่นคือจะเป็นรัศมีให้แก่เขานะรัศมีทั้งโลกนี้โลกหน้าพี่น้องและก็การละหมาดถือว่าเป็นความสุขและความสบายใจนะความสงบในหัวใจการละหมาดพี่น้องจะนำไปสู่ความสงบในหัวใจที่ท่านนบีได้กล่าวว่ายาบิลาลกุมยาบิลาลนะฟะอาริฮนาบิศศอลาห์ท่านนบีได้กล่าวให้แก่บิลาลบอกว่าฟะอาริฮนาบิศศอลาห์นะจงให้พวกเรามีความสุขด้วยการละหมาดนะให้พวกเราได้พักผ่อนนะได้มีความสุขนะมีความอาริฮนะนะมีความพักผ่อนหย่อนใจด้วยการละหมาดและก็การละหมาดอีกพี่น้องความสุขของมันที่เราได้รับนั่นคือความสุขในด้านของการสังคมด้วยกันการมีความสัมพันธ์กันระหว่างผู้คนในสังคมการมาพบปะกันพี่น้องการที่เราได้มาพบปะหารือกันนั้นมาได้มาเยี่ยมเยียนกันนั่นคืออย่างน้อยอย่างเช่นการละหมาด5 เวลาพี่น้องนะก็มาเจอกันแล้วในสังคมผู้คนได้มาเจอกันในเวลา5 เวลานั้นนะเพื่อนกันหรือว่าญาติพี่น้องนะหรือว่าญาติใกล้เคียงนะจีรอนคนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานั้นน่ะก็ได้มาพบปะกันนี่ไม่มีในศาสนาใดๆพี่น้องที่ได้มาสั่งให้ปฏิบัติแต่ละวันแต่ละคืน5 เวลานั้นน่ะหรือว่าการละหมาดในเวลาวันศุกร์พี่น้องอันนั้นคือการละหมาดเริ่มใหญ่ขึ้นนะการละหมาดในวันศุกร์ผู้คนก็เริ่มมากขึ้นหรือการละหมาดอัลอีดัยน์นะการละหมาดอีดนะละหมาดอีดอัลฟิตรหรือว่าละหมาดอีดอัลอัฎฮาก็จะได้มาเจอกับผู้คนนะบางครั้งผู้คนไปทำงานที่อื่นๆก็ต่างกลับมาที่บ้านของตนเองแล้วก็มันได้มาพบปะหารือกันได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องกันอันนี้คือผลของการละหมาดอีกเหมือนกันพี่น้องนะได้มาพบปะกันได้มาสลามนะถามทุกสุขกันอันนั้นคือดูพี่น้องจะมีความสุขได้อย่างไรนะแล้วก็อื่นๆอีกพี่น้องมากมายนะการละหมาดนั่นนะนำไปสู่ความรักกันในสังคมนะความสามัคคีกันการใกล้ชิดกันการไถ่ถามทุกสุขซึ่งกันและกันการช่วยเหลือการเมตตามากมายเหลือเกินพี่น้องนะผลดีจากการละหมาดและเช่นเดียวกันอีกการจ่ายซะกาตนะบทบัญญัติจากรุกนของอิสลามก็คือการจ่ายซะกาตนะพี่น้องนั่นคือได้รับความดีงามมากมายในสังคมได้รับความดีของคนที่จ่ายซะกาตนั่นก็คือชำระหัวใจจากการตระหนี่นะชำระเงินทองของเขาให้หลุดพ้นจากเงินทองที่สกปรกหรือเงินทองที่คุมเครือนะไม่ชัดเจนนะกลัวว่าจะทำของไม่ดีมานะกลัวว่าจะเก็บของที่ไม่ดีมาก็เลยจ่ายซะกาตพี่น้องก็คือมาลดบาปให้แก่เขาด้วยแล้วก็มานะลบนะจากเงินทองของเขาที่นะไม่สะอาดด้วยเช่นเดียวกันและก็เป็นการอะไรอีกพี่น้องเชื่อมสัมพันธ์กับคนจน
ช่วยเหลือคนจนๆให้มีกินนะช่วยเหลือให้คนจนๆมีความสุขนะคนจนๆก็จะมีความรักต่อคนรวยๆเหล่านั้นด้วยดูพี่น้องเป็นสังคมที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันคนจนเขารักคนรวยแล้วก็คนรวยก็มีความเมตตาต่อคนจนพี่น้องแล้วก็อื่นอีกฮิกมะอื่นมากมายพี่น้องนะจากการซะกาตเช่นเดียวกันอีกการถือศีลอดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องการถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีผลบุญมีผลดีมากมายนะจากผลดีของมันนะในทั้งในโลกนี้โลกหน้าการถือศีลอดนั้นถือเป็นผลบุญมากมายถ้าเกี่ยวกับโลกหน้านั้นผลบุญมากมายนะและก็มันเป็นสาเหตุที่จะคุ้มครองพวกเราจากความชั่วร้ายต่างๆทั้งโลกนี้และโลกหน้าจากร่างป้องกันร่างกายพี่น้องนะให้จากโรคต่างๆด้วยนั่นคือการถือศีลอดแล้วก็อีกมากมายพี่น้องนะการถือศีลอดนั้นน่ะมีประโยชน์ในด้านของสุขภาพแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเช่นเดียวกันอีกการทำฮัจญ์นะการทำฮัจญ์นั้นพี่น้องนะจากฟัรดูของศาสนาอิสลามคือการทำฮัจญ์นั้นก็ถือเป็นประโยชน์อีกมากมายพี่น้องมีความดีอีกมากมายผลบุญอย่างมากมายพี่น้องการทำฮัจญ์นะท่านนบีได้บอกว่าวัลฮัจญ์มับรูรลัยซะละฮูญะซาอุนอิลลัลญันนะห์การทำฮัจญ์ที่มับรูรนั้นไม่มีผลบุญใดๆตอบแทนนอกจากสวนสวรรค์อัลลอฮ์นั่นคือจากความประเสริฐของการทำฮัจญ์นะและก็การทำฮัจญ์อีกเช่นเดียวกันพี่น้องเรียนรู้ซึ่งอัคลากนะได้ไปฝึกเรื่องมารยาท فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج ส่วนผู้ใดที่ได้ตั้งใจจะทำฮัจญ์แล้วนั้นนะ فمن فرض فيهن الحج ได้ทำฮัจญ์แล้วนั้นก็จงอย่าพูดในสิ่งที่รอฟัสได้สิ่งที่ลามกทั้งหลายอย่าได้พูดของลามกทั้งหลายในการทำฮัจญ์แล้วก็วะลาฟุซูกแล้วก็สิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายดูอย่าได้พูดสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลายต้องระงับวะลาจิดาลฟิลฮัจญ์และอย่าได้ถกเถียงกันอย่าได้ทะเลาะวิวาทกันในขณะที่ทำฮัจญ์อัลลอฮฺอักบัรนั่นคือได้สอนเรื่องมารยาทพี่น้องการทำฮัจญ์อีกพี่น้องได้นึกถึงเนือมะห์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในศาสนาอิสลามอันนี้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาอิสลามได้เห็นถึงความสมบูรณ์ของศาสนาอิสลามองค์การที่อัลลอฮฺประทานมาในวันฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุดท้ายนั่นคืออัลยอมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวันนี้เราได้ให้ศาสนาของพวกท่านทั้งหลายนั้นสมบูรณ์แล้วอัลลอฮ์นั่นคือศาสนาอิสลามพี่น้องได้สมบูรณ์แล้วพี่น้องได้นึกถึงเนือมะห์ของศาสนาอิสลามแล้วก็ในฮัจญ์อีกพี่น้องนะมีผลบุญในโลกอาคิเราะห์และยังมีความดีทั้งโลกนี้และโลกหน้าอีกลิยัชฮะดูมะนาฟิอะละฮุมได้รับทั้งความดีได้รับทั้งผลประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าโลกนี้ก็ได้รับผลบุญได้รับผลประโยชน์อย่างมากมายได้เจอกันระหว่างพี่น้องได้ถามทุกสุขกันได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันทั้งโลกนี้และโลกหน้าความรู้ที่เกี่ยวกับโลกนี้ด้วยและโลกหน้าด้วยได้ทำการค้าขายบางคนพี่น้องพาสินค้าไปค้าขายด้วยได้รับความดีทั้งโลกนี้โลกหน้าลิยัชฮะดูมะนาฟิอะละฮุมและก็ในการทำฮัจญ์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ได้รับถึงได้มีโอกาสรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายในการทำฮัจญ์พี่น้องนั่นคือหนทางแห่งความสุขเพราะอะไรที่คนกลับมาจากฮัจญ์และพี่น้องรู้สึกมีความสุขทำไมถึงรู้สึกว่ามันสนุกในการทำฮัจญ์บางคนก็อยากจะไปทำฮัจญ์อีกพี่น้องเพราะนั่นแหละพี่น้องได้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สนุกสนานไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มีความสุขไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى การตอวาฟท่านนบีได้บอกว่าการตอวาฟอินนัมาชุริอัตตอวาฟวัสซะอีوالصفا بين المروة الصفا السعي بين الصفا والمروة والرمي ที่ท่านนบีบอกว่าการตอวาฟพี่น้องการซะอีระหว่างซอฟาและก็มัรวะการขว้างเสาหิน
กันเพื่อที่จะให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นะเพื่อที่จะให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และการทำฮัจญ์ทั้งหมดนั้นพี่น้องนะคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และอะไรอีกพี่น้องผลดีของการทำฮัจญ์อีกพี่น้องนะคือได้เห็นถึงความเท่าเทียมกันของผู้คนอัลลอฮ์วันนี้เราได้เห็นการทำฮัจญ์พี่น้องนะคนรวยคนจนมาอยู่ที่เดียวกันทั้งหมดใส่เสื้อผ้าผืนเหมือนกันทั้งหมดเราไม่ดูที่ลาภยศในวันนั้นในการทำฮัจญ์พี่น้องนะไม่มีประโยชน์ไม่ใช่เอามาอ้างกันมาอวดกันไม่ดูซึ่งเงินทองในวันนั้นแต่ทุกคนคือเป็นพี่น้องที่เท่าเทียมกันหมดพวกเขาก็คือพี่น้องของเราในศาสนาอิสลามได้เห็นถึงเนือมะห์ของการเป็นพี่น้องผู้ร่วมผู้ศรัทธาด้วยกันการทำฮัจญ์พี่น้องและก็เช่นเดียวกันอีกได้เห็นถึงสภาพอันเล็กๆของวันกิยามะห์ที่ผู้คนก็จะมารวมตัวกันณในทุ่งมัฮชัรนะในทุ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตัดสินพวกเขาในวันกิยามะห์นั่นคือได้เห็นถึงสภาพในวันกิยามะห์ที่เล็กๆน้อยๆเองพี่น้องและการทำฮัจญ์อีกเช่นเดียวกันก็คือประโยชน์ของมันก็คือการขอดุอานะไปขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเขาได้รับทั้งนะความดีทั้งโลกนี้และโลกหน้าและการดุอาที่ดีที่สุดที่ท่านนบีได้บอกนั่นคือดุอาในวันอาราฟะห์ค็อยรุดดุอาดุอายอมอาราฟะห์นั่นคือในวันอาราฟะห์และก็ในมนาสิกทั้งหมดก็คือการขอดุอาพี่น้องในการทำฮัจญ์ทั้งหมดนั่นคือการขอดุอาเช่นเดียวกันและก็ได้รับผลบุญอย่างมากมายการไปทำฮัจญ์พี่น้องใครก็แล้วแต่ที่ได้ไปเมืองมักกะห์การละหมาดของเขาคือมิอะตะอัลฟได้รับผลบุญ 100,000 เท่าด้วยกันการละหมาดเวลาหนึ่งในมัสยิดฮารอมได้รับผลบุญเหมือนกันละหมาด 100,000 เท่าของการละหมาดทั่วไปหรือการละหมาดในมัสยิดอื่นๆอัลลอฮ์นั่นคือความดีงามมากมายพี่น้องในการทำฮัจญ์เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วโดยรวมพี่น้องในการทำอามัลอิบาดะห์ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องก็คือหนทางแห่งความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้าการทำอามัลอิบาดะห์ทั้งหลายนำไปสู่ความดีงามทั้งโลกนี้โลกหน้าพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สั่งให้เราทำสิ่งอื่นใดไม่ได้สั่งให้เราทำสิ่งใดๆพี่น้องนะล้วนแล้วสิ่งนั้นคือเป็นความดีให้กับเรากับมาหาเราในโลกนี้โลกหน้ากับให้เรามีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าและสิ่งใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามพี่น้องก็ล้วนแล้วสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่ให้เกิดผลเสียนะเป็นหนทางแห่งความทุกข์ยากทั้งโลกนี้โลกหน้าโดยเช่นเดียวกันพี่น้องสิ่งต่างๆที่อัลเลาะห์ได้ห้ามพี่น้องอย่าไปเข้าใกล้นะอย่าไปยุ่งเกี่ยวนั่นแหละคือหนทางแห่งความสุขพี่น้องครับก็วันนี้นะเราก็นะบทเรียนของเราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนอินชาอัลลอฮ์เราก็จะกลับมาเจอกันอีกในโอกาสต่อๆไปนะในเรื่องของหนทางแห่งความสุขของบรรดาผู้ศรัทธาก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์นะให้การทำอามัลอิบาดะห์นะให้เราเป็นบ่าวที่รักการทำอามัลอิบาดะห์ให้เราเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ให้การงานอามัลอิบาดะห์ของเราเป็นที่ตอบรับหน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความเมตตาความดีงามความสุขความสำเร็จให้แก่พวกเราทุกคนทั้งในโลกนี้โลกหน้าด้วยก็สุดท้ายก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศ็อฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين